อต้อนรับเข้าสู่ New Year Trip with me New Year Trip เราเข้าห้องไม่ได้ค่ะไกลมากใครมาก็คือนั่งรถเมล์หรือลิดี้หรืออะไรก็ตามไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมเลยค่ะเน็กยังไม่อยากกลับขอลองชิมหน่อยดิ ไม่ ทำไมอ่ะขอลองชิมหน่อยเห็นเป็นเส้นเลยแต่ว่าพอมันเป็นกลางคืนนะเขาแบบกั้นไม่ให้เราเดินอะสุดแค่ตรงนี้คือใช่เหรอ บอกว่าแบบบ้างเต็มปากอยู่เลย โอเครสอะไรครับรสมิโซะหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ โอ้ยหนาวเน็กหนาวได้มาแล้วนะคะ108หยวนทำไมอยู่ดีๆก็คึกอะตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปปักกิ่งแล้วก็เซี่ยงไฮ้กันนะคะเป็นทริปครอบครัวที่แบบเราเที่ยวกันปีละครั้งในทุกๆช่วงปีใหม่นะคะก็ครั้งนี้นะคะเราจะไปประเทศจีนนะคะเป็นเวลาทั้งหมดประมาณ8วันเดินทางวันที่1แล้วก็กลับวันที่8ตอนเช้านะคะก็เดี๋ยวเราจะไป2เมืองไปปักกิ่งแล้วก็ไปเซี่ยงไฮ้ไปปักกิ่งตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5แล้วก็ไปเซี่ยงไฮ้วันที่5ถึงวันที่8ค่ะสัมภาระก็คือเยอะมากทริปนี้เราบินกับสายการบินแอร์เอเชียมาขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองสะดวกไม่ต้องเดินทางไกลบินแค่4ชั่วโมงกว่าก็สามารถเที่ยวจีนได้เลยโดยไม่ต้องใช้วีซ่าแอร์เอเชียเขามีเส้นทางการบินเชื่อมไทยและจีนมากกว่า12เส้นทางบ้านเราเนี่ยชอบมากเพราะนอกจากจะมีเส้นทางการบินให้เลือกเยอะเขายังตรงเวลามากๆและที่สำคัญเนี่ยราคาก็ยังสบายกระเป๋าก็ถ้าใครจะไปเที่ยวจีนก็อย่าลืมนึกถึงแอร์เอเชียนะคะตอนนี้เราก็ถึงปักกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกหนาวมากเมื่อกี้แบบตอนที่เดินมาแล้วยังไม่มีฮีตเตอร์คือแบบหนาวมากแต่ว่าพอเข้ามาในอาคารก็ดีขึ้นมานะคะคือตอนนี้เราถึงประมาณ5 ทุ่มครึ่งซึ่งจริงๆมันถึงก่อนกำหนดการประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเหมือนพอเราดูแล้วรถไฟมันแบบเปิดทำการแค่ถึงตอน5 ทุ่มนะคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเดินทางยากถ้าแบบมาแลนด์ถึงตอนดึกอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจที่จะนอนโรงแรมในสนามบินคืนนี้นะคะอ่านข้อมูลมาน่าจะอยู่ชั้น2ชื่อ Aerotel ก็เดี๋ยวคืนนี้จะพักโรงแรมที่สนามบินกันค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าเมืองปักกิ่งทุกคนคะตอนนี้เรามาเอาสัมภาระแล้วคือแบบสนามบินปักกิ่งตอนเที่ยงคืนคือแบบไม่มีคนเลยคือเหมือนแบบทุกคนเขารีบลงเครื่องแล้วเขาก็แบบลืมกระเป๋าเหมือนทุกคนเขารีบลงเครื่องแล้วเขาก็รีบมาเอากระเป๋าแล้วเขาก็เหมือนแบบรีบกลับบ้านเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปโรงแรมชั้น2นะคะทุกคนคะตอนนี้เรามาเช็คอินที่ Aerotel แล้วแต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยคือเราจองมาทั้งหมด3ห้องแต่ว่า2ห้องอ่ะก็คือในมันขึ้น confirmation number ก็คือเช็คอินเข้าเรียบร้อยแต่ว่ามี1ห้องที่แบบมันไม่ขึ้น confirmation number ซึ่งเราเข้าห้องไม่ได้ค่ะแต่ว่าโทรไปหาแล้วนะคะเดี๋ยวเขากำลังจะจัดการให้ภายใน15 นาทีเน็กบอกว่าพี่เนยอย่าทำหน้าเป็นตูดสิพี่เนยชอบมาแล้วชอบทำหน้าแบบเป็นอะไรเลยทำหน้าแบบeverything แบบมันกำลังจะแย่มันไม่เป็นอะไรเลยแต่เขาบอกเดี๋ยวเขาโทรมาจัดการถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวก็ไปนอนข้างนอกเลยหรือไม่ก็เดี๋ยวจองห้องใหม่เดี๋ยวมันเพิ่มไปเราจ่ายตังค์ไปแล้วนะถึงห้องแล้วนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูเราจองมาเป็นห้องเตียงแยกนะคะห้องไม่มีกระจกนะคะแต่ว่าเขาแบบเดคอเรทโดยการใส่แบบกระจกสะท้อนแทนก็โอเคไม่ได้ดูแคบขนาดนั้นเหนื่อยมาก
ก็คือเมื่อกี้ตอนเช็คอินนะคะมีปัญหาเล็กน้อยคือเราจองมาทั้งหมด3ห้องผ่านเอเจนซี่หนึ่งนะคะแล้วเหมือน2ห้องเนี่ยก็คือมี confirmation number ขึ้นก็คือแบบไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอเป็นห้องที่3อ่ะมันเหมือนระบบมันไม่ไปขึ้นที่แบบระบบของโรงแรมอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าให้คีย์การ์ดเราไม่ได้แล้วเขาก็ให้เราติดต่อกับเอเจนซี่นั้นนะคะซึ่งตอนที่เขาบอกว่าให้เราติดต่อกับเอเจนซี่ก็รู้สึกแบบใจหายเล็กน้อยเพราะว่ามีความรู้สึกกลัวว่าแบบจะติดต่อยากไหมอะไรเงี้ยเราแบบณตอนที่เราอยู่หน้าโรงแรมมันคือแบบเวลาที่1กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่ามันก็มีความแบบเหนื่อยล้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเราจะติดต่อเอเจนซี่ได้เรียลไทม์ไหมหรือเขาจะรับไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็โอเคติดต่อได้ก็ตอนนี้ก็คือได้เข้าห้องมาแล้วเหนื่อยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปเที่ยวปักกิ่งวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ Morning ค่ะทุกคนเช้าวันที่2เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าเราจะไปกินข้าวเช้ากันเดี๋ยววันนี้เราจะเอาสัมภาระทุกอย่างนะคะไปเช็คอินโรงแรมอีกที่ในปักกิ่งก็เดี๋ยวนั่งรถไฟเข้าไปกันในที่สุดเราก็มาถึงนะคะลาบันเดอร์เซียนี่นะคะห้องที่เราจองที่ปักกิ่งก็คือจะมีเตียง2เตียงแยกกันอันนู้นจะข้างบนจะเป็นของน้องเน็กแล้วก็อันนี้จะเป็นพี่เนยกับน้องไนท์อันนี้ก็เป็นห้องข้างบนนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นห้องป้ากับแม่นะคะห้องป้ากับแม่อันนี้ก็จะเป็นมีลิฟวิ่งโซฟาข้างล่างแล้วก็ด้านบนจะเป็นเตียงป้าชอบไหมตอนนี้เราเอาสัมภาระทุกอย่างไปเก็บไว้ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือโรงแรมเนี่ยตอนแรกเรากังวลว่ามันจะอยู่ไกลจากสถานีไหมแต่ว่าความจริงคือไม่ไกลเลยแบบเดินได้แล้วก็ไม่ไกลนะคะแล้วก็ที่แบบว่าสตาฟเนี่ยเขาพูดอังกฤษไม่ได้แต่ว่าเหมือนเขาก็พยายามใช้ translator อะไรเงี้ยในการแปลแล้วก็พี่พนักงานอีกคนที่เป็นผู้ชายก็พยายามแบบช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเอานามบัตรมาให้ถ้าหลงหรืออะไรก็คอมาหรืออะไรอย่างงี้ก็ดีค่ะแล้วห้องก็แบบดีกว้างขวางแล้วก็เป็นดูเพล็กซ์ก็ใครจะมาปักกิ่งก็มาพักที่ดีได้ค่ะก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปเที่ยวพระราชวังกู้กงนะคะหรือพระราชวังต้องห้ามซึ่งเราได้จองตั๋วมาแล้วก็เดี๋ยวรีบไปเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาแบบประมาณเกือบบ่าย2แหละแต่ว่าพระราชวังมันจะปิดให้เข้าเวลาสุดท้ายคือบ่าย3:30นะคะก็เดี๋ยวต้องรีบไปกันตอนนี้เราก็ผ่านตัวที่ตั๋วเข้ามาแล้วนะคะคือ The Palace Museum ต้องจองตั๋วก่อนก็คือจองในเว็บไซต์เขาเลยก็ราคาก็น่าจะทั้งหมด200หยวนตกคนละ40หยวนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะอยู่พระราชวังต้องห้ามพระราชวังกู้กง พระราชวังต้องห้ามหรือพระราชวังกู้กงเป็นพระราชวังเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งมีอายุมากกว่า600ปีสาเหตุที่ได้ชื่อว่าเป็นพระราชวังต้องห้ามก็เพราะในอดีตเป็นที่ประทับของจักรพรรดิประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าได้แม้แต่ขุนนางหรือราชวงศ์ก็ได้รับอนุญาตให้เข้าได้เพียงบางส่วนเท่านั้นด้วยขนาดที่ใหญ่โตถึง 720,000 ตารางเมตรทำให้พระราชวังต้องห้ามเป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกภายในประกอบไปด้วยอาคารถึง980หลังและห้องอีกเกือบ10,000ห้องใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดนานถึง14ปีโดยช่างฝีมือกว่า100,000 คนและคนงานอีกกว่าล้านคนการออกแบบตั้งแต่โครงสร้างไปจนถึงรายละเอียดทุกจุดประณีตงดงามและทรงคุณค่าจนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกในปีค.ศ. 1987你好你好我是中国人我不是泰国人我是泰国人พูดได้อย่างเดียวนะใครเด็กเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่า泰国人泰国人แมททีเรียลอะไรความเป็นสถาปนิกอยู่ในสายเลือดนะคะมานี่เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งนี้มันทำจากอะไรอ่ะมันทำจากหินหรือเปล่าคุณค่าที่แปลกดีแต่มันดูเป็นหินเลย
เราเดินมาจากพระราชวังกู้กงนะคะ เดินมาที่หวังฟู่จิงไกลมากใครมาก็คือนั่งรถเมล์หรือดีดีหรืออะไรก็ตาม ถ้าเดินก็ค่อนข้างไกลนะ ถึงแล้วนะคะร้านเป็ดปักกิ่งที่เราจะมากินกันเย็นนี้ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ เรามากินตาม YouTube ที่ Ice Bank Berry นะคะ ก็คือปลาดูมา แล้วเราก็เลยมากินตาม อร่อยอย่างนี้มันไม่เลี่ยนมีแป้งเราใส่ซอสแล้วมันไม่เลี่ยน ของหวานมาแล้วนะคะ ลองชิม อิ่มอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมกัน แต่คิดว่าข้างนอกเนี่ยน่าจะหนาวมาก เพราะว่าขามาคือหนาวมาก เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โรงแรมเลยค่ะ เล็กยังไม่อยากกลับเล็กอยากไปหาของหวานเมื่อกี้เรากินหมดไป722หยวนนะคะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท ก็ราคาโอเค ที่เห็นปิดอันนี้คือไม่ใช่อะไรนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะออกข้างนอกแล้วมันหนาวมากเลยต้องปิดไว้ คุณนัฐกิจนะคะ เปิด X ดูแล้วเจอว่ามีร้านนี้อยู่ที่บางพูจริงก็เลยมากินตาม หนาวขนาดไหนก็ไม่พลาด ขอลองชิมหน่อยดิ ไม่ ทำไมอ่ะ ขอลองชิมหน่อยหนึ่งคำ ให้ทายว่าเป็นรสอะไร มันก็อร่อยดีนะ มันเหมือนจัสมินทีอะไรอย่างงี้ปะ ใช่ มันคือชามารี อืม มันมีมัทฉะกับชามารี ทุกคนเมื่อกี้เราไปเจรจาธุรกิจมาสักเล็กน้อย ก็คือเรื่องมีอยู่ว่าตามในแพลนอะพรุ่งนี้เราจะไปกูเปยวอเตอร์ทาวน์แล้วก็ไปขึ้นกำแพงเมืองจีนด่านซือมาไถซึ่งกูเปยวอเตอร์ทาวน์มันห่างจากปักกิ่งที่เราอยู่ประมาณ2ชั่วโมงซึ่งตอนแรกอะเราตั้งใจจะไปโดยบัสมันจะมี2วิธีที่แบบที่อ่านมานะก็คือวิธีแรกอะคือนั่งรถเมล์หรือแบบรถบัสไปก็คือต้องไปขึ้นรถที่แบบท่ารถที่ดงซินเหมือนแล้วก็อีกวิธีก็คือเหมาแบบว่ารถส่วนตัวหรือแบบแท็กซี่ไปอะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนเราอะก่อนหน้าที่เรามาแล้วก็เราก็ลองถามแบบหลายๆที่ว่ารถส่วนตัวมันเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งราคามันก็ค่อนข้างสูงก็เราก็เลยไม่ได้เอาสรุปก็คือจะไปเป็นรถบัสแต่ว่าคือรถบัสมันก็จะมีความยุ่งยากกว่ารถส่วนตัวนะเราก็ต้องไปดูว่าเขาขึ้นรถที่ไหนดูแบบป้ายข้างหน้ารถเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนก็แบบต้องจำไปแล้วก็คือต้องค่อนข้างตื่นเช้าเพราะว่ารถจะออกประมาณ9โมงซึ่งเราก็ต้องตื่นประมาณตี 5กินข้าว6โมงแล้วก็ออกจากที่นี่7โมงเพื่อที่จะเดินทางจากปักกิ่งไปท่ารถเผื่อเวลาไว้1ชั่วโมง8โมงแล้วก็รถออก9โมงคือก็พอไปถึงที่สเตชันก็คือต้องขึ้นไปหาท่ารถบัสแล้วก็ไปหาว่ารถบัสคันไหนนี่ก็เผื่อเวลาไว้1ชั่วโมงก็คือตามนั้นก็คือต้องตื่นเช้ามากๆแบบต้องตื่นตี 5อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอเรามาพักที่แบบลาเวนเดอร์ก็คือเหมือนแบบพี่พนักงานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้ชายเขาก็ขายเก่งมากพอเขารู้ว่าเราจะไปกูเปยอะไรเงี้ยเขาก็แบบ negotiation แบบหัวการค้าสไตล์คนจีนอะไรเงี้ยเราก็เหมือน negotiate ตอนแรกเขาก็ยื่นข้อเสนอมาว่าหรือว่ายูจะไม่ไปด่านซึมาไถยูไปด่านมู่เทียนอยู่อะไรอย่างงี้ก็ได้แบบเป็นไปกลับอะไรประมาณเนี้ยแบบจะได้ราคาถูกกว่าแต่เราก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเราอะจองไว้แล้วมัน cancel ไม่ได้อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเอาเอกสารให้ดูเลยแล้วเขาก็แบบโอเคงั้นก็ไปแต่ว่าก็ราคาเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็แบบ negotiate ตอนแรกก็คือใช้แบบวิธีโดยการ negotiate โดยการแบบ translator อะไรเงี้ยแบบไทยแปลจีนแปลไทยมันก็ค่อนข้างช้าหน่อยแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบต้องให้เพื่อนในที่แบบว่า เป็นจีนแบบว่าช่วยมาเป็นล่ามให้เราหน่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันไวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เราก็ negotiate กันประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเอาจริงๆแบบ in total น่าจะ1ชั่วโมงเลยก็คือนานมากก็สรุปก็คือเราจะไปกับโรงแรมเพราะว่าเหมือนราคาที่เขาเสนอมามันคือ 2,000 หยวนแล้วราคามันค่อนข้างถูกกว่าเอเจนซี่ที่เราเคยสอบถามสำหรับ2ที่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าราคาโอ
โอเคถ้าเทียบกับที่เคยถามจริงๆอะไปบัสมันก็ราคาถูกมันตกคนละ48 หยวนต่อคนแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเหมือนไปกลับอะ 2,000 หยวน in total คือมันก็แพงกว่าแหละแต่ว่ามันก็เหมือนซื้อความสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ดีค่ะดีเดี๋ยวค่อยแบบว่ากลับไปตั้งใจทำงานหาเงินวันนี้ก็น่าจะพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกูไปวอเตอร์ทาวน์แล้วก็ The Great Wall กันโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเมืองกูเป่ยด้วยรถส่วนตัวของโรงแรมกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะไปเมืองกูเป่ยนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องไนท์ไปหาหมอแป๊บนึงเพราะว่าน้องไนท์มีอาการแบบว่าตาบวมก็เดี๋ยวให้พี่คนขับรถพาไปหาหมอค่ะเมื่อกี้ลงไปซื้อยานะคะนิกบอกว่าพี่คนขับเขาก็จอดรถไว้ตรงนั้นเลยแล้วก็มีคนจีนมามุงเต็มมีรถล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็บีบแตรนิกก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรนิกก็เลยไป Google Translate บอกว่าคนขับรถไม่อยู่เราเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็อ่านว่า แต่ว่าพี่คนขับเขาก็น่ารักเขาก็ออกไปช่วยเราเมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนโทรตามเขาก็แบบรีบวิ่งออกไปตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราน่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการเดินทางตอนนี้เรานั่งรถมาลงที่กูเป่ยวอเตอร์ทาวน์เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเอาสัมภาระทุกคนไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวเดินเล่นในเมืองแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปกำแพงเมืองจีนกันขึ้นรถนะคะอันนี้คืออินกรณีที่เรามา private car นะคะเขาก็จะให้เราฝากสัมภาระไว้ตรงเต็นท์ตรงนู้นแล้วก็นั่งรถอันนี้เข้าเมืองนะคะนี่เดี๋ยวเรามาเช็คอินที่นี่นะคะตอนนี้เราเช็คอินโรงแรมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ตั๋วมาทั้งหมด5 ใบก็เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันค่ะเราเช็คอินเข้าเมืองแล้วเราก็เดินตามป้ายที่เป็นชัตเตอร์บัสสต็อปแล้วก็มาขึ้นชัตเตอร์บัสพอเราเข้าโรงแรมมานะคะเขาก็จะให้เราเลือกอาหารเช้าว่าพรุ่งนี้เราอยากกินอะไร5 เมตรอยู่ชั้นนี้ห้องครอบครัว3 คนอยู่ชั้นบน โอเค อุ๊ยอุ่นเลย เดี๋ยวเราไปห้องตัดผม อันนี้ป้ากับแม่อยู่ที่นี่นะคะว้าวตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นในเมืองแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ากำแพงเมืองจีนต้องไปขึ้นตรงไหนอะไรยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเดินเล่นในเมืองกันก่อน กูเป่ยวอเตอร์ทาวน์หรือเมืองน้ำโบราณกูเป่ยเป็นเมืองที่ห่างจากตัวเมืองปักกิ่งประมาณ 140 กิโลเมตรเป็นชุมชนของชาวบ้านที่อดีตเป็นผู้ดูแลกำแพงเมืองจีนด่านซือมาไถปัจจุบันเมืองนี้ได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวมีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ให้ดูเหมือนเมืองโบราณภายในเมืองจะมีทั้งที่พักร้านอาหารคาเฟ่ร้านขายของที่ระลึกบ่อน้ำร้อนและมีบริการเรือล่องไปตามแม่น้ำมุมต่างๆแต่ช่วงนี้อากาศหนาวเลยทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเรือเลยหยุดให้บริการแต่มีกิจกรรมบนลานน้ำแข็งแทนช่วงที่เรามาเป็นช่วงปีใหม่นะคะเขาก็เลยยังมีต้นคริสต์มาสไว้ตรงกลางลานเดินมาสักพักเราก็จะเจอกับเบาะแช่น้ำพุนะคะก็คือสามารถนั่งแช่ได้
ตั้งชื่อมันว่าอะไรนะ เนียนกับกับพี่ไว้ แปลว่าอะไรเนียน ไม่รู้ รอเจอเซเลบซื้อมาไถก่อนขึ้นกำแพงเมืองจีนเราแวะมากินอาหารนะคะ อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นกระเช้า ก็เป็นอาหารจีนแบบว่าเดี๋ยวเราขึ้นรอบ5 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มนะคะ คือตอนแรกอะดูรีวิวมาเขาบอกว่าให้ขึ้นรอบ5 โมงครึ่งถึง2 ทุ่มเพราะว่าจะได้เห็นวิวกำแพงเมืองจีนตอนแบบมีแสงแล้วก็ตอนมืด แต่ว่าเราไม่แน่ใจพอดีเรามาช่วงหน้าหนาวไม่แน่ใจว่าพระอาทิตย์มันจะตกเร็วหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันหวังว่ามันจะยังพอมีแสงให้พวกเราถ่ายรูปอยู่ค่ะ เมื่อกี้เราไปกินข้าวมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นกำแพงเมืองจีนกัน ออกมาแล้วทุกอย่างแบบเปิดไฟก็รู้สึกสวยดีเหมือนกันนะคะ เป็นเมืองโบราณตอนแบบตอนกลางคืน แล้วก็มีกำแพงเมืองจีนแบบสวยนะทุกคนสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่เห็นเป็นเส้นเลยเดี๋ยวเราไปขึ้นกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้านะคะทุกคนมืดมาก เราขึ้นกระเช้ามานะคะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินขึ้นบันไดต่อ ทุกคนคะเราเดินในที่สุดเราก็ถึงกำแพงเมืองจีนนะคะ แต่ว่าพอมันเป็นกลางคืนนะเขาแบบกั้นไม่ให้เราเดินอ่ะ ก็คือแบบสุดแค่ตรงนี้แล้วก็สุดแค่ตรงนี้ ไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะแบบไม่ให้ขึ้นอ่ะ ไม่งั้นก็แบบน่าจะไปตอนกลางวันดีกว่า เพราะว่ามองแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แบบทุกอย่างแบบมืดๆถ้าทุกคนมาก็แนะนำตอนกลางวันดีกว่าค่ะ คือตอนแรกที่เราเลือกมาด่านนี้ เพราะว่ามันเราอ่านข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนด่านไม่กี่ด่านที่แบบให้ขึ้นตอนกลางคืนได้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนมีบางคนที่เขาขึ้นรอบ5 โมงครึ่งแล้วก็แบบลงตอนกลางคืนก็คือได้ทั้ง2 วิวได้ทั้งแบบตอนกลางวันด้วยแล้วก็กลางคืนด้วยแล้วรู้สึกว่าไหนมาทั้งที่มันก็ดูคุ้มแบบดูคุ้มอ่ะได้ทั้งแบบ2 วิวแต่ว่าพอมาจริงๆเราแบบพอด้วยความที่มันเป็นหน้าหนาวอ่ะฟ้ามันมืดเร็วแบบตอนเราขึ้นอ่ะก็คือฟ้ามืดแหละก็คือจะมีแต่วิวที่เป็นมืดแล้วพอขึ้นมาเนี่ยก็คือเดินไปไหนไม่ได้แล้วก็มองไม่เห็นกำแพงเมืองจีนเพราะทุกอย่างมืดทุกคนแต่ไม่เป็นไรไหนๆเราทำอะไรไม่ได้นะคะ เราก็จะ enjoy the view ฟ้าหันหน้ามาสิทักทายกล้อง ตอนนี้เราลงกำแพงเมืองจีนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มี1 อย่างที่รู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดก็คือสภาพอากาศที่แบบมันไม่ได้ลมขนาดนั้น แต่ตอนนี้ก็เริ่มหนาวนิดหน่อย แต่ว่าแบบโชคดีที่แบบอยู่ข้างบนมันก็เย็นๆแต่มันไม่ได้ลมมาก มีการแสดงโดรนด้วยนะคะว้าวถ้าไม่อยู่ดีๆก็คึกอ่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเช้านี้เราลงมากินอาหารเช้ากัน ยังไม่มีคิวกับยังไม่มีปลา นั่งนู้นเลย สวัสดีเช้าวันที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะออกจากเมืองกูเป่ยแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเข้าปักกิ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ไปกับที่ท่านเดิม แล้วก็ก่อนถึงปักกิ่งก่อนเข้าโรงแรมเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแวะเบจิงไลบรารีกันก่อนมาขึ้นรถ ก็คือเดี๋ยว
ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ แต่ว่าข้างในเดี๋ยวน่าจะถ่ายภาพได้อย่างเดียว แต่ว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาภาพมาฝากให้ทุกคนดูกันค่ะ เมื่อกี้เราไปถาม information นะคะ เขาบอกว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่าจะต้องเป็นแบบถ่ายจากโฟนเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดู Beijing City Library ถูกออกแบบโดย Stohetta สตูดิโอสถาปัตยกรรมจากนอร์เวย์ห้องสมุดแห่งนี้ถือเป็นห้องสมุดปิดที่ใหญ่ที่สุดของโลกในตอนนี้ มีเนื้อที่กว่า 75,000 ตารางเมตร และมีหนังสือมากกว่า 8 ล้านเล่ม ไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่อย่างเดียวที่ทำให้ห้องสมุดนี้กลายเป็น Talk of the Town แต่เป็นการออกแบบอย่างดีของผู้ออกแบบที่ตั้งใจให้ห้องสมุดนี้ไม่ใช่แค่ที่เก็บหนังสือ แต่เป็นอาคารที่ผสานไปกับเมืองและผู้คนในเมือง ด้วยความที่ห้องสมุดนี้ตั้งอยู่ที่เมืองปักกิ่งเลยมีการผูกกับคอนเซปต์ต้นแปะกล้วยที่เป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นจีน แผงฝ้าใบไม้วางเหลื่อมกัน เปิดให้แสงธรรมชาติสอดส่องเข้ามาข้างในได้ ดูเผินๆอาจจะเห็นว่าฝ้าเรียงแบบสุ่มเหมือนภาพร่มไม้ของป่าแปะกล้วย แต่จริงๆแล้วฝ้าและเสาได้รับการออกแบบเป็นโมดูลขนาด 9x9 เมตรที่เหมือนกัน ซึ่งภาพของการสุ่มเกิดจากการนำโมดูลแต่ละตัวมาหมุนด้วยองศาที่ต่างและมาวางต่อกันเท่านั้นเอง ถึงจะเป็นอาคารขนาดใหญ่ใช้ทรัพยากรก่อสร้างมหาศาล แต่สถาปนิกก็หาวิธีช่วยให้อาคารมีความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การทำเสาและฝ้าเป็นโมดูลซึ่งลดเศษขยะจากการก่อสร้าง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เหนือพื้นหลังคาต้นแปะกล้วย และการยื่นระนาบหลังคาออกมานอกอาคารเพื่อลดทอนแสงแดดที่ส่องเข้ามา ช่วยรักษาการใช้พลังงานในอาคาร เพราะหนังสือต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมความชื้น อุณหภูมิและคุณภาพแสงเพื่อให้คงอยู่ได้อย่างยาวนาน จึงสมเหตุสมผลที่สถาปนิกจะสร้างห้องสมุดเป็นอาคารปิด แต่อย่างไรก็ตามการสอดแทรกธรรมชาติจำลองเข้าไปใน Beijing City Library ก็เป็นการต่อรองกับข้อจำกัดเพื่อให้อาคารเป็นส่วนหนึ่งกับบริบทโดยรอบไม่ใช่แค่ก้อนอิฐก้อนปูนที่นำมาตั้งและไม่มีความสัมพันธ์กับเมืองก่อนที่จีนสมัยใหม่จะถูกสร้างขึ้นการอ่านไม่ใช่บรรทัดฐานของประเทศนี้ผู้คนให้ความสำคัญกับการหาอาหารมาวางบนโต๊ะมากกว่าการอ่านหนังสือแม้ในปัจจุบันจะมีการพัฒนาโครงการต่างๆมากมายแต่จีนก็ยังมีข้อบกพร่องที่ชัดเจนนั่นคือการขาดแคลนห้องสมุดสาธารณะ Beijing City Library ถือเป็นโปรเจกต์สำคัญที่ทำให้รัฐบาลและคนจีนได้ตระหนักและเข้าถึงหนังสือและห้องสมุดสาธารณะได้มากยิ่งขึ้นแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอีกขั้นของห้องสมุดในประเทศจีนค่ะ ถึงแล้วมาส่งถึงหน้าโรงแรมนะคะ เรากลับมาโรงแรมเดิมแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นห้องอีก type หนึ่งห้องนี้จะใหญ่กว่าห้องที่เรานอนคืนที่2นะคะก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นโซฟาแล้วก็จะมีด้านบนก็จะมี2ห้องนะคะ อันนี้ก็จะมีประตูตอนนี้นะคะเดี๋ยวเป็นวันสุดท้ายของเราที่ปักกิ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเดินถนนคนเดินเฉียนเหมือนหรือเพี้ยนเหมือนก็ไม่รู้ว่าอันไหนในคลิปนี้อันไหนอ่านถูกอ่านผิดก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมา Exit B แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพียนเหมือนสตรีทที่เรากำลังจะไปเดินกัน แต่ว่าพอขึ้นมามันจะมีด้านนี้ด้วยที่แบบน่าจะเป็นเกี่ยวกับ Government District อะไรเงี้ยแล้วป้าก็แบบอยากจะไปเดิน ก็เลยเดี๋ยวดูก่อนอาจจะไปเดินตรงนู้นก่อนแล้วค่อยมาถนนคนเดินค่ะ หลังจากที่เซิร์ชดูนะคะก็คืออันนี้น่าจะเป็น Chairman Mao Memorial Hall something แล้วก็พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีนนะคะจะอยู่แบบบริเวณนี้แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเทียนอันเหมือนแหละแต่ว่าเราน่าจะดูประมาณนี้แล้วก็ไปเทียนเหมือนกันต่อค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ถนนคนเดินเฉียนเหมือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่สำหรับอะไรก็ไม่รู้ ลองกินโอ้โหทั้งลูกเลยเหรออร่อยไหม ก็เปล่าเหรอ อะไรอ่ะคือช่ายเหรอ บอกว่าแบบบ้างเต็มปากอยู่เลย โอเคกินไม่หมด กินทั้งหมดแล้วก็กินแล้วกันเราต้องวาง อะ อะไรไส้อะไรอ่ะ ให้หมู ไม่หมูแต่มีผัก เนื้อแก่เหรอ เดี๋ยวนึกแกะ อ๋อเหรอ ได้หมวกนี้มาแล้วค่ะ ไม่หนาวแล้วอ๋อโอเค เดี๋ยวเขาตัดไปให้ได้มาแล้วนะคะ108หยวน แล้วก็เอามือใส่ตรงนี้ได้ด้วย อุ่นมากป้า มาดีแล้วลูก ม
ตอนแรกหนาวๆถ้าจริงๆอะหนูอยากซื้ออันเนี้ยตั้งแต่อยู่ที่ไทยแหละแต่ว่ามันหาซื้อไม่ค่อยได้อะตรงถนนเส้นใหญ่นะคะร้านนี้คือแบบคนคิวเยอะมากแต่ว่าเรามาถนนเส้นเล็กเราเจอร้านนี้นะคะ คิวไม่เยอะดีมากเรามาลองกินร้านที่ได้มิชลินนะคะ มันเลอะมันเลอะ อุ้ยกระเด็นใส่เสื้อเป็นไง อร่อยน้ำจิ้ม อ๋อน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มมันเป็นแบบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวปะอร่อยไหม เพราะว่าเราหรือเปล่า อร่อย เราหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองกินเป็ดปักกิ่งนะคะ อร่อยดี เหมือนเคบับ เรามาลองกินโยเกิร์ตอันนี้นะคะ เห็นคนกินเยอะ ก็เลยเดี๋ยวมาลองกิน ก็เป็นโยเกิร์ตแบบดื่มได้ รสอะไรครับ รสมิโซะหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะแปลกเหรอจะกิน โอ้ยหนาวเน็กหนาวรสอะไรอ่ะ หวาน หวาน ใช่ป่ะเป็นรสของจีนอยู่ มีรสบางอย่างที่เป็นรสของจีน หรือว่าอะไรวะชา เต้าหู้ชา